ยนี่ไงเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ไงนี่ไงดูนะนี่นี่ไงมันลอยได้ยังไงเนี่ยสวัสดีครับผมคิดจบโจตอนนี้นะครับดูเหมือนว่า Fidget Spinner เนี่ยจะเป็นที่ที่ยังยอดนิยมไม่ว่าจะทั้งไทยทั้งเมืองนอกทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศนะครับและผมก็เลยรู้สึกว่าทำไมผมมีแค่3แบบเป็นแบบธรรมดานะครับ Fidget Spinner กับ Hand Spinner เป็นแบบออริจินอลธรรมดาทีนี้ผมก็เลยลองไปหาอยากจะได้แบบอื่นดูอยากจะลองเล่นดูว่าไอ้แบบอื่นเนี่ยบางคนบอกว่าน้ำหนักหนักมันเล่นท่าง่ายกว่าบางคนบอกว่าน้ำหนักเบาเล่นท่าง่ายกว่ามาดูกันว่าผมได้อะไรมานี่ดูนี่เห็นไหมถุงไหมถุงโคตรเหนียวอ่ะเอาอะไรตัดดีเนี่ยหรือว่าจะเอากระดาษตัดดีเอาเป็นคัตเตอร์ธรรมดาแล้วกันนะครับโอ้นี่ไงมาดูนี่ดูนี่เลยครับผมสั่งซื้อจากเว็บไซต์นี้นี่เห็นไหมเว็บไซต์นี้นะครับ banggood.com มาดูชิ้นแรกกันเลยครับนี่ดูนี่แบบแรกนี่เลยโอ้มันเป็นแบบคล้ายๆกับเป็นลูกปืนอยู่แล้วทำมาจากพลาสติกนะครับแล้วดูไหนลองหมุนดูแต่มันอันเล็กๆนะอันนี้น้ำหนักมันแบบว่าเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะแกว่งนิดหน่อยนี่ดูกล่องนี้นะครับมันเขียนว่า EDC Spinner โอ้อันนี้มันเป็นเหมือนอลูมิเนียมอ่ะแต่อันนี้น้ำหนักมันจะเบากว่านะครับพอจับดูแล้วรู้สึกว่าอันนี้มันจะเบากว่าน้ำหนักเดี๋ยวลองหมุนดูนะครับแต่อันนี้มันน้ำหนักมันถ่วงแล้วมันจะสั่นๆนิดหน่อยดูนะครับนั่นมาดูอันต่อไปนี่เป็นแบบเดียวกันมาดูอันต่อไปเดี๋ยวมาดูเลยนี่โอ้โหนี่เห็นไหมเป็นลายๆคล้ายๆกับจักรวาลดวงดาวอะไรเงี้ยผมเห็นหลายคนบอกว่าเนี่ยมันดูอันเก่านี่นะเขาบอกว่าเวลาพอดูเนี่ยอันนี้มันจะเป็นลูกปืนเห็นไหมตรงนี้มันจะเป็นลูกปืนด้วยเนี่ยตรงนี้มันไม่ใช่ลูกปืนนะดำๆเนี่ยแต่ว่าอันนี้ผมว่ามันหมุนดีนะมันนิ่งมากเลยอันนี้นี่โอเคมาดูอันต่อไปดีกว่าใส่กล่องมาเป็นอย่างดีเลยเป็นกล่องเหล็กเลยนะครับนี่มาดูอันนี้มันเป็นแบบอลูมิเนียมอันนี้จับดูคุณภาพอย่างดีเลยนะครับแล้วข้างในเหมือนจะเป็นไฟเดี๋ยวก่อนนะเลยลองหมุนดูอันนี้มันหมุนนิ่มมากเลยแล้วมันมีเสียงเท่มากพอเวลามันหมุนเร็วๆแล้วก็นี่ดูเห็นไหมพอหมุนเร็วๆแล้วมันก็จะมีไฟติดมาดูชิ้นสุดท้ายนะครับนี่เป็นกล่องแบบอันนี้เหมือนแบบอย่างดีเลยเนี่ยเห็นไหมครับเป็นสีคล้ายๆกับชมพูเหมือนกับ iPhone นะนี่เลยดูเห็นไหมครับจับดูแล้วมันเป็นแบบพลาสติกเหมือนนุ่มๆมือนะครับเดี๋ยวลองหมุนดูอันนี้แบบนุ่มแล้วเงียบด้วยเนี่ยฟังดูดิเงียบมากเลยอันนี้ผมได้อ่านคอมเมนต์นะครับแล้วมันมีคอมเมนต์ที่หลายอันน่าสนใจแล้วมีคนแนะนำท่าแบบแปลกๆอยากให้ผมลองด้วยเดี๋ยววันนี้ผมจะลองมาดูว่าคอมเมนต์มีอันไหนบ้างที่ผมสามารถทำได้นะครับเดี๋ยวผมไม่ได้เก่งอะไรนะครับผมแค่ไม่ยอมแพ้เฉยแค่นั้นเองนะครับไม่ได้เก่งอะไรเดี๋ยวมาดูนะว่าเขามีคอมเมนต์อะไรบ้างเอาอันแรกก่อนเขียนบอกว่าพี่โจเล่นท่าโคตรยากกว่านี้ได้ไหมมีได้เดี๋ยววันนี้จัดไปเลยท่าโคตรยากกว่าเดี๋ยวติดตามนะครับต้องดูให้ได้จาก Gangster Gamer นะครับบอกว่าท้าท้าพี่ลองเอาไปวางบนปลายไม้จิ้มฟันดูสิครับผมทำได้แต่โคตรยากเลยต้องลองเลยมาเดี๋ยวไปหาไม้จิ้มฟันก่อนนี่เลยไม้จิ้มฟันนี่มันยิงออกไปเลยอ่ะเอาใหม่โคตรยากคือโคตรยากตรงที่ว่ามันเล็กไงมันตั้งยากไม้จิ้มฟันนี่พอทำได้ครับพอทำได้นี่เห็นไหมว้าวบอกว่าอยากดูท่าโยนขึ้นบนหัว2อันจากชักชเดอร์นะครับเอางี้ดีกว่าท่าโยนบนหัว2อันเนี่ยผมเคยเห็นในเน็ตอะที่เขาโยนมาแล้วมาวางบนหลังหมวกเนี่ยเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าผมจะโยนได้หรือเปล่าเอาใหม่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหโอเคตามคำร้องนะครับโยนขึ้นหัว2 อันไม่ไหวไม่ไหวอันนี้ยอมแพ้ท่านี้ทำไม่ได้ ท่านี้ทำไม่ได้บอกว่าหนูใช้สปินเนอร์แล้วเอาวางซ้อนกันหลายอันแล้วใส่สปินเนอร์มีแสงวางแทรกไปในบางชั้นแล้วหมุนพร้อมกันสวยมากโอเคเดี๋ยวมาดูหลายชั้นนะเดี๋ยวลองดูอันนี้2มันฟังดูเหมือนง่ายนะครับฟังดูเหมือนง่ายเดี๋ยวลองดู3 ชั้นแล้วกันนะผมได้แค่3 ชั้นนะลองดูนะเอา3 ชั้นก่อนโอ้นี่ไง3 ชั้นเห็นไหมแต่แบบว่ามันต้องบีบเอาไว้แน่นๆนะครับต้องบีบเอาไว้แน่นๆยากจริงท่านี้ยากวางสปินเนอร์บนนิ้วเดียวหมุนแล้วจับหมายถึงว่าวางบนนิ้วเดียวหมุนแล้วก็จับสงสัยจะเป็นอันนี้แน่เลยท่านี้มันจะหมุนวางสปินเนอร์นิ้วเดียวหมุนแล้วนิ้วเดียวอย่างงี้หมุนแล้วก็จับอ๋ออย่างนี้แน่เลยนิ้วเดียวอย่างงี้หมุนแล้วก็จับได้แล้วเอามาดูท่าต่อไปท่าผมคือโยนขึ้นอวกาศแล้วตีลังกา100 ตลบแล้วก็โยนไปอีกนอกบ้านไกล100 โลแล้วตีลังกาอีก50 ตลบแล้วก็วิดพื้นรอจนมันตกจากอวกาศมาบนนิ้วผมอันแล้วและอันที่ออกนอกบ้านก็หมุนกลับมาบนนิ้วผมง้อไม่ไหวจริงอันนี้แค่หมุนรอบตัวนี่ผมยังทำไม่ได้เลยอยากเล่นมากๆนะแต่มาคิดดูแล้วสำหรับคนที่ไม่มีเงินจริงๆมันดูหายากมากเลยสำหรับเงิน200 ถึง 300 บาทที่จะมาซื้อคงจะได้ดูแต่คลิปเขาเล่นนี่แหละครับตังค์ซื้อคงไม่มี555เพราะผมอ่านคอมเมนต์นี้นะครับแล้วผมรู้สึกว่าผมแจกดีกว่ามีหลายคนถามเขียนข้อความมาหาผมเยอะมากถามว่าพี่โจ้ลุงโจ้เมื่อไหร่จะแจกเนี่ยเล่นดูคลิปแล้วเนี่ยเอางี้เลยวันนี้ผมบอกเลยแจก5 อันนะ แจกหมดไม่ได้นะครับเดี๋ยวบางอันผมขอเก็บเอาไว้เล่นเองบ้างแล้วกันแต่ว่าผมแจก5 อันและเดี๋ยวผมจะเลือกสุ่มจากคนที่เขียนคอมเมนต์ข้างล่างนะครับแล้วผมจะส่งจริงเดี๋ยวจะหาว่าเดี๋ยวผมบอกว่าแจกแล้วเดี๋ยวแจกเรียกเอาวิวเรียกเอาไลค์ไม่ผมขอให้ทำ3 อย่างนะครับเพื่อจะเข้าร่วมชิงรางวัลนะครับอย่างแรกก็คือกดไลค์วิดีโอนี้2กดแชร์วิดีโอนะครับใน Facebook และ3กดติดตามที่ช่องเคทช็อปโจนะครับโอเคเพราะฉะนั้นแล้วครั้งหน้าผมจะมาสุ่มเลือกรายชื่อผมจะเลือก5 คนนะครับแล้วผมจะส่งไปรษณีย์ไปหาเลยแน่นอนได้แน่นอนนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูว่าผมมีท่าอะไรใหม่เดี๋ยวจะได้เอาไปหัดเล่นกันต่อนะครับท่านี้นะครับผมอยากจะเรียกว่าท่าแยกร่างผมจะเอาไป2 อันนะครับซ้อมกันอย่างนี้นะหมุนพร้อมกันและโยนขึ้นนะครับโว้ยเฮ้ยได้มือเอ้ยนี่ไงเห็นไหมนี่ไงได้แล้วท่าต่อไปนะครับผมจะโยนแล้วก็หลังมือแล้วก็จับนี่แหละที่เขาบอกว่าบางอันเนี่ยเบาดีกว่าเอาในลองเอาอันเบาๆว่าเนี่ยอย่างนี้เนี่ยเวลาที่เป็นอลูมิเนียมมันตกเสียงดังมากเลยนี่เห็นไหมได้แล้วเนี่ยโอ้ยกว่าจะได้แบบนี้แทนได้ไหมนี่เห็นไหมโอ้อันนี้มันเด้งสูงเลยโอ้โต๊ะเป็นรอยเลยนะอันนี้ล่ะถ้ามันเป็น2 แฉกล่ะโอ้โหอันนี้เด้งสูงกว่าเขาเลยท่าต่อไปนะผมจะรวม2 อย่างนั่นก็คือท่าลอดขาเด้งหลังมือแล้วก็จับ1 2 3ฮึบเฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เฮ้ยเกือบโดนกล้อง
ไงได้แล้วได้แล้วในที่สุดได้แล้วถ้าต่อไปตบมือนะครับตบมือข้างหลังแล้วค่อยมารับนี่ไงได้แล้วท่านี้เรียกว่าโคจรรอบจักรวาลดูนะนี่ท่านี้นะยากมากดูดีๆนะเอ้ยทำได้ไงเนี่ยเอ้ยมันลอยได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยนี่เห็นไหมมันลอยได้เห็นไหมดูมันลอยได้ไงดูเห็นไหมว้าขี้โกงชัดๆดูดิติดเอาไว้ไปหลอกเพื่อนๆกันเอาไว้ไปหลอกคนอื่นกันแล้วกันนะครับนี่ดูแต่มันเหมือนมากใช่ไหมได้ท่าเมื่อกี้ด้วยนะนี่ดูท่านี้ดูนี่ดูก็มันเล่นอย่างนี้มันไม่หล่นนี่นะแต่ปกติท่าอื่นผมเล่นจริงๆนะแต่2ท่านี้ผมแกล้งเล่นเฉยๆนี่แต่มันเท่ไหมล่ะเอาไว้หลอกคนอื่นได้นะนี่ดูเห็นไหมมีหลายคนนะครับที่ถามผมเยอะมากว่าฟิตเจ็ตเนี่ยควรจะซื้อที่ไหนดีหรือมีเว็บไซต์ที่ไหนที่จะซื้อได้นะครับผมเอางี้ผมเองเนี่ยซื้อจากเว็บไซต์นี้ banggood.com นะครับมีหลายแบบนะครับหลายแบบที่ผมไม่เคยเห็นในประเทศไทยเลยที่ไหนมีขายนะครับเพราะฉะนั้นลองเข้าไปดูได้เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับสำหรับแฟนคลับเคสจบโจนะครับสามารถใช้โค้ดนี้ได้นะครับและจะเป็นส่วนลด 15% เมื่อเข้าไปซื้อในเว็บไซต์เว็บนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมแจกอย่างเดียวเลยคลิปนี้มีทั้งแจก5 Fidget Spinner นะครับแล้วก็แจกส่วนลดอีก 15% นะครับกดไลค์ให้ผมหน่อยเถอะแล้วก็แชร์ด้วยนะครับคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามถ้าใครยังไม่ได้ติดตามช่องเคสจบโจนะครับผมมีวิดีโอที่สนุกน่าสนใจเยอะแยะเอาไว้เจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับนี่ไงเห็นไหมนี่ไงนี่ไงมันลอยได้ยังไงเนี่ยนี่ไง